หากท่านสามารถสร้างวินัยชีวิตให้กับตัวเองได้ไม่ว่าท่านต้องการสำเร็จในเรื่องอะไรมันจะกลายเป็นจริงและเรามีเครื่องมือให้ท่านสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาครับ Life Mastery Planner นี่คือ Planner ที่ใช้ได้ตลอดชีวิต Life Mastery Planner จะช่วยท่านมีระบบในการวางแผนและติดตามการใช้เวลาและยกระดับวินัยของท่าน Planner ตัวนี้ครับจะทำให้รู้พัฒนาการของตัวเองและถ้าหากเรารู้ข้อมูลและแนวทางการยกระดับชีวิตเราจะไม่ก้าวหน้าได้อย่างไรจริงไหมครับ Life Mastery Planner ครับจะมีอยู่หลักๆ7ด้านแรกคือ productivity เราได้เอา Eisenhower Matrix มาทำให้ท่านรู้ว่าจะบริหารเวลาจัดลำดับความสำคัญอย่างไรการตั้งเป้าหมายเรามี Vision Board Wheel of Life และก็ 30 Days Challenge ครับเราก็ยังมี Bucket List รายการสิ่งที่ต้องทำมีด้านของ Wellness Fitness Lifestyle และ Custom Section ครับสามารถจดบันทึกหรือปรับแต่งเองได้ทั้งหมดนี้อยู่ใน Life Mastery Planner ครับ600 กว่าหน้า20ฟีเจอร์มีไฮเปอร์ลิงก์ทุกจุดทุกหน้าท่านสามารถคลิกเพื่อลิงก์ไปหน้าต่างๆได้เลยราคาขายแค่899ครับท่านไม่ได้ซื้อไปแค่ Planner ครับท่านซื้อวินัยชีวิตให้กับตัวเองและถ้าท่านมีวินัยชีวิตท่านจะไม่ประสบความสำเร็จได้อย่างไรทุกท่านสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ครับหรือจะกดลิงก์ข้างล่างเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระเราเคยพูดเรื่องของกฎแรงดึงดูดกันมาหลายเอพิโซดแล้วถูกต้องไหมครับในเอพิโซดนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังลงมือทำกับตัวเองครับถูกต้องครับในเอพิโซดนี้เราจะมาใช้กฎแรงดึงดูดในระดับจิตรู้สำนึกกันก่อนอื่นเลยครับต้องกล่าวที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้ก่อนครับ The Secret to Love, Health and Money ผมจะถามคุณผู้ฟังก่อนทุกท่านเชื่อไหมครับว่าท่านมีความสามารถที่จะได้รับทั้งสุขภาพที่ดีความสัมพันธ์หรือความรักที่ดีหรือแม้แต่ความมั่งคั่งท่านสามารถดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตได้ครับแต่ปัญหามันจะติดอยู่ตรงเดียวบางครั้งสิ่งที่เราต้องการอาจถูกปิดกั้นจากบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวเราเองย้ำอีกครั้งนะครับสิ่งที่ปิดกั้นนั้นบางครั้งอยู่ในตัวเราเองมันเลยเป็นเหตุผลครับที่เอพิโซดนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังมาลงมือทำไปด้วยกันเลยว่าหากเราอยากจะดึงดูดในเอพิโซดนี้เราจะพูดถึงในแง่มุมของความสัมพันธ์หรือความรักนะครับคุณผู้ฟังอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือมีคนรักที่ดีเข้ามาในชีวิตหรือไม่ครับถ้าคำตอบคือใช่ผมอยากให้ท่านให้ความร่วมมือกับตัวท่านเองบางอย่างครับขอให้คุณผู้ฟังหยิบปากกากับกระดาษเพื่อที่จะได้ร่างแผนการดึงดูดสิ่งเหล่านั้นมาเดี๋ยวผมให้เวลา30 วินาทีนะครับทุกท่านสามารถเดินไปหยิบกระดาษกับปากกาได้เลยและเดี๋ยวผมจะทำไปด้วยจับเวลาครับและระหว่างที่ทุกท่านกำลังฟังอยู่บางท่านอาจจะยังไม่สามารถเขียนไปด้วยและฟังไปด้วยได้ไม่เป็นไรครับไว้กลับถึงบ้านหรือสถานที่ที่เหมาะสมในการทำกิจกรรมนี้ค่อยเริ่มต้นก็ได้ครับค่อยกลับมาฟังใหม่ปิดคลิปนี้ไปก่อนก็ได้ครับโอเคครับหลังจากนี้จะมีบางช่วงที่ผมให้ทุกท่านทำเวิร์กช็อปนะครับก่อนอื่นเราจะยังไม่ได้เริ่มเขียนกันครับแต่เราจะเริ่มมาทำความเข้าใจหลักการหรือทฤษฎีกันก่อนคุณรอนด้าเบิร์นครับได้เขียนลงไปในหนังสือเล่มนี้ก่อนที่เราจะเข้าใจหรือใช้กฎแรงดึงดูดเป็นคุณผู้ฟังจะต้องเชื่อสิ่งหนึ่งก่อนครับท่านจะต้องเชื่อก่อนว่าทุกสรรพสิ่งในโลกนี้คือพลังงานท่านจะต้องเชื่อก่อนครับหรือถ้ายังรู้สึกว่ามันเข้าใจได้ยากลองดูแบบนี้ครับร่างกายของพวกเราหากเทียบกับตัวเราในตอนที่ยังเป็นเด็กขนาดความคิดความรู้สึกมุมมองที่มีต่อโลกมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงถูกต้องไหมครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันมหัศจรรย์มากเลยก็คือดูที่ร่างกายของเราอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วครับร่างกายของเรารับสารอาหารบางอย่างเข้ามาในช่วงเด็ก
แล้วระบบภายในที่มันอยู่เหนือสามัญสำนึกของเราก็ทำการเก็บรวบรวมพลังงานเหล่านั้นและก็ทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตอาหารที่เราเห็นในจานเห็นในกล่องและที่เรารับเข้ามามันก็เป็นพลังงานถูกต้องไหมครับและเราก็วัดเขาในหน่วยของแคลอรี่นี่ขนาดเรื่องอาหารที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับและทีนี้คุณผู้ฟังเคยไหมครับเวลารู้สึกโกรธเวลาไปเจอกับใครสักคนเวลาที่เราโกรธก็เหมือนกับว่าคนคนนั้นเหมือนตั้งการ์ดไม่อยากจะคุยกับเราอย่างไรไม่รู้ทั้งที่เราอาจจะยังไม่ได้ไปทำอะไรเขาด้วยซ้ำนั่นก็คือพลังงานที่เกิดขึ้นและเราส่งออกไปและอีกฝ่ายก็ไม่รู้ตัวด้วยครับว่าเขาเป็นอะไรแต่เขารู้สึกจากพลังงานที่เราส่งออกไปทุกอย่างจึงเป็นพลังงานนั่นเองและทีนี้ครับสมมุติหากเราอยากจะดึงดูดอะไรสักอย่างเข้ามาในชีวิตแล้วถ้าเรามีพลังงานในตัวเองสอดคล้องกับความเป็นจริงนั้นเราจะไม่ดึงดูดสิ่งนั้นมาได้อย่างไรครับหลักการมันง่ายๆแค่นี้เองครับแทบจะตีเป็นสมการได้เลยเขาจึงเขียนเอาไว้แบบนี้ครับทั่วทั้งจักรวาลถูกควบคุมด้วยกฎธรรมชาติเราบินได้เพราะอากาศพลศาสตร์จากธรรมชาติกฎฟิสิกส์ไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนให้เราบินได้แต่มนุษย์เองต่างหากที่เปลี่ยนตัวเองให้สอดคล้องกับกฎธรรมชาติการบินไฟฟ้าและแรงโน้มถ่วงมีกฎฟิสิกส์แบบใดชีวิตของพวกเราก็มีกฎที่ถูกใช้อยู่ฉะนั้นหากต้องการเข้าใจพัฒนาหรือฟื้นฟูในด้านของความสัมพันธ์ในพาร์ทนี้เราจะพูดถึงความสัมพันธ์กันนะครับคุณก็ต้องเข้าใจกฎนี้เหมือนกันซึ่งเป็นกฎที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลกฎที่ว่านี้ก็คือกฎแรงดึงดูดนั่นเอง The Secret ก็เท่ากับ The Law of Attraction ครับกฎแรงดึงดูดทีนี้เรามาดูทฤษฎีเรื่องของความสัมพันธ์และกฎแรงดึงดูดครับผมจะสรุปให้ก่อนเลยครับความสัมพันธ์ที่เราเจออยู่ในทุกวันนี้ไม่ว่าเราจะชอบเขาหรือเปล่านะครับแต่เราก็รู้สึกว่าเราหลุดออกมาจากความสัมพันธ์เหล่านั้นได้ยากมากเลยและเราก็รู้สึกมีทุกข์ต้นเหตุจริงๆก็เป็นเพราะเราเนี่ยแหละครับดึงดูดความสัมพันธ์นั้นมาแล้วเผอิญว่าความสัมพันธ์นั้นมันสอดคล้องกับพลังในตัวเราก็เลยต้องอยู่ในวังวนนั้นทีนี้พูดถึงในแง่ดีหน่อยสมมติคุณผู้ฟังมองไปความสัมพันธ์รอบๆแล้วรู้สึกว่าแต่ละคนทำให้ท่านมีความสุขมีแรงบันดาลใจเบิกบานใจแล้วท่านก็รู้สึกว่าทำไมแต่ละคนก็มีแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตต้นเหตุก็มาจากตัวท่านเองเหมือนกันครับเพราะพลังงานของท่านสอดคล้องกับความสัมพันธ์เหล่านั้นเราจึงดึงดูดพวกเขาเข้ามาและพวกเขาก็ดึงดูดเราเช่นเดียวกันครับต่อไปเรามาดูทฤษฎีที่ว่าเราจะเป็นไปตามค่าเฉลี่ยของคน5คนพูดง่ายๆก็คือความคิดนิสัยกิจวัตรความชื่นชอบหรืออนาคตของเราจะเป็นไปแบบเดียวกับคน5คนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดครับอาจจะไม่ได้เหมือนถึง 100% แต่จะมีความคล้ายคลึงมากๆความจริงเป็นแบบนี้จริงอยู่ครับเรามีสิทธิ์ในการเลือกความสัมพันธ์เข้ามาในชีวิตแต่ความสัมพันธ์หรือคนอื่นๆก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเราด้วยเช่นกันและเรื่องความสัมพันธ์ครับปรบมือข้างเดียวไม่ดังหากเราเลือกเขาแต่เขาไม่เลือกเราความสัมพันธ์ก็ไปต่อไม่ได้และส่วนใหญ่แล้วเหตุผลที่ใครคนใดคนหนึ่งไม่เลือกซึ่งกันและกันก็เป็นเพราะพลังงานหรือคลื่นความถี่มันไม่ตรงกันครับในภาษาทางจิตวิทยาจะมีอยู่คำหนึ่งครับซึ่งผมอยากให้ทุกท่านจำมากเลย rapport พูดตามผมได้เลยครับ rapport ครับคือความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างรู้สึกเชื่อมโยงหรือเหมือนกันครับเราจึงจะคบหากับคนที่มีความคิดใกล้เคียงกับเราและเมื่อเราคบกับใครมากๆเข้าความคิดการแต่งกายการพูดจาก็จะเหมือนกันมันเกิดการแรปพอซึ่งกันและกันหรือแม้แต่ในการสร้างความประทับใจแรกหากเราเข้าใจการแรปพอกันครับเราจะเข้าหาคนได้เก่งขึ้นมากเพราะเรารู้จักจูนคลื่นความถี่ให้สอดคล้องกับอีกฝ่ายนั่นเอง
นี่แค่ทฤษฎีเรื่องของความสัมพันธ์กับคลื่นความถี่นะครับเอาจริงๆเราพูดได้ยาวมากเลยแต่เรามาดูส่วนที่หนังสือเล่มนี้เขาได้เขียนเอาไว้นะครับซึ่งคุณรอนด้าเบิร์นเขียนเอาไว้แบบนี้กฎแห่งการดึงดูดสำหรับความสัมพันธ์คุณผู้ฟังคิดว่ามันหมายถึงอะไรครับไม่ต้องตอบก็ได้ครับแค่รู้สึกหนังสือเล่มนี้อธิบายง่ายๆครับอะไรก็ตามที่เราคิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์มันก็เป็นสิ่งที่จะดึงดูดเข้ามาสู่ความสัมพันธ์ของเราเองหากเราไม่พอใจในความสัมพันธ์เราก็จะมีความสุขกับความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปด้วยรักไม่ได้ครับหากคุณคิดว่าพวกเขาไม่รักคุณเหมือนเดิมแล้วคุณก็ไม่อาจสัมผัสถึงความรักที่มากขึ้นตรงกันข้ามคุณจะไปจับผิดพวกเขามากขึ้นด้วยซ้ำดังนั้นคุณต้องคิดถึงความรักเพื่อดึงดูดความรักกลับคืนมาตัวคุณคือแม่เหล็กในจักรวาลนี้จากกฎแห่งการดึงดูดอะไรก็ตามที่คุณคิดจะย้อนกลับมาหาชีวิตคุณผ่านทางผู้คนครับย้ำอีกรอบนะครับอะไรก็ตามที่เราคิดจะย้อนกลับมาผ่านทางผู้คนและเรื่องที่เกี่ยวกับคนมันก็คือความสัมพันธ์นั่นเองดังนั้นความคิดของท่านคือเมล็ดพันธุ์ครับเรามาทบทวนตัวเองกันก่อนการปฏิสัมพันธ์การสนทนากับผู้อื่นหรือทัศนคติที่เรามีต่อผู้อื่นตอนนี้เป็นแบบไหนครับเราคบหาผู้อื่นด้วยความจริงใจหรือเรากำลังคาดหวังให้เขาทำอะไรสักอย่างเพื่อเราอาจจะเป็นทั้งคนไกลตัวและคนใกล้ตัวเลยนะครับขอให้ใช้เวลานี้ทบทวนตัวท่านเองครับเพราะเจ้าสิ่งนี้แหละครับดึงดูดความสัมพันธ์และความรู้สึกที่มีต่อความสัมพันธ์เข้ามาในทุกๆวันครับและผมเชื่อว่าทุกท่านได้ทบทวนตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดูส่วนนี้กันต่อผมเชื่อครับว่าทุกท่านอยากดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาในชีวิตไม่มีใครอยากมีทุกข์ในเรื่องนี้ครับไม่มีครับดังนั้นสิ่งแรกที่เราเริ่มต้นทำได้เลยอาจจะยังไม่ถึงขั้นต้องใช้กฎแรงดึงดูดด้วยครับคำพูดของเราครับคำพูดครับลองสังเกตเพิ่มอีกนิดนึงครับปัญหาความสัมพันธ์เกือบผมให้98%มาจากเรื่องการใช้คำพูดครับคุณผู้ฟังว่าจริงหรือไม่จริงครับหากต้องการยกระดับความสัมพันธ์ให้ดีเพียงแค่คำพูดก็มีอิทธิพลมหาศาลแล้วครับในการสร้างความเป็นไปได้ใหม่และวิธีการใช้คำพูดอย่างแรกที่เราต้องตระหนักก็คือเรื่องของการกล่าวโทษกันไปโทษกันมาครับคุณรอนด้าเบิร์นเขียนเอาไว้ครับคำพูดทรงพลังมหาศาลตามกฎแห่งการดึงดูดอะไรก็ตามที่เราคิดหรือพูดถึงคนอื่นเราจะชักนำสิ่งนั้นเข้ามาหาตัวเราเองดังนั้นเมื่อเราต่อว่าหรือกล่าวโทษใครก็ตามที่จริงแล้วเรากำลังทำลายชีวิตของตัวเองโดยไม่รู้ตัวครับซึ่งใครคือคนที่เดือดร้อนครับแน่นอนครับตัวเราเองดังนั้นการบ่นหรือการกล่าวโทษคือรูปแบบเชิงลบที่ทรงพลังมากมันจะนำพาความขัดแย้งเข้ามาหาทุกครั้งที่บ่นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือทุกขณะที่เรากล่าวโทษผู้อื่นเราก็กำลังดึงดูดสถานการณ์ที่ผิดพลาดกลับมาหาตัวเองยกตัวอย่างครับการบ่นว่าถึงรัฐบาลคู่ครองลูกพ่อแม่เพื่อนบ้านหรือแม้แต่คนที่คุณเพิ่งเคยเจอสิ่งเหล่านี้มันเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อยครับแต่เรื่องเหล่านี้แหละครับมันก่อให้เกิดพลังงานลบและพลังงานที่เหมือนกันก็จะดึงดูดซึ่งกันและกันพลังงานลบย่อมไม่สามารถดึงดูดเรื่องที่ดีได้นั่นเองความรู้สึกจึงเป็นขุมเชื้อเพลิงความคิดครับดังนั้นกฎแรงดึงดูดข้อแรกง่ายๆเลยครับอย่าบ่นครับเพราะเมื่อเราบ่นเรากำลังดึงดูดสิ่งที่เราบ่นเข้ามาในชีวิต
ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เลยจบเรื่องทฤษฎีครับต่อไปเราจะมาใช้กฎแรงดึงดูดในระดับจิตรู้สำนึกกันก่อนอื่นต้องขออธิบายแบบนี้ก่อนครับเราสามารถใช้กฎแรงดึงดูดได้ถึง2ระดับแรกคือจิตรู้สำนึกการใช้คำพูดการเขียนการตั้งเป้าหมายมันคือการกระทำที่เรารู้ตัวแต่ในอีกระดับหนึ่งคือการดึงดูดด้วยจิตใต้สำนึกแน่นอนว่าหากท่านเรียนเรื่องจิตวิทยามาจิตใต้สำนึกมีอิทธิพลมากกว่าจิตรู้สำนึกมากๆแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับหากเราต้องการดึงดูดด้วยจิตใต้สำนึกมันจะต้องมีกระบวนการบางอย่างครับเพื่อที่เราจะทะลุจิตรู้สำนึกแล้วก็ไปจับจิตใต้สำนึกซึ่งตรงนี้จะมีความซับซ้อนอยู่ระดับหนึ่งซึ่งหากคุณผู้ฟังต้องการใช้การดึงดูดถึงระดับจิตใต้สำนึกผมแนะนำว่าให้ทุกท่านเข้าไปดูใน Premium Content นะครับเพราะในนั้นเราจะมีการสะกดจิตบำบัดเพื่อที่จะดึงดูดเพื่อที่จะพาตัวท่านไปเจอกับจิตใต้สำนึกหรือไปจนถึงจิตเหนือสำนึกก็ได้อยู่ที่ว่าเราฝึกตัวเองมาในระดับใดคุณผู้ฟังสามารถดูได้ใน Premium Content นะครับจะสมัครเดือนเดียวและยกเลิกเลยก็ได้ครับแต่ในคลิปนี้เราจะมาเริ่มต้นกับจิตรู้สำนึกก่อนหากทุกท่านเห็นว่ามันทรงพลังถึงตอนนั้นค่อยตัดสินใจก็ได้ครับเรามาเริ่มแบบนี้ครับหลังจากนี้ขอให้ทุกท่านจับปากกาแล้วก็เตรียมเขียนลงไปในกระดาษที่ท่านเตรียมไว้ในตอนแรกนะครับเอาล่ะครับแต่ละส่วนผมจะตั้งคำถามให้ทุกท่านคิดและผมก็จะมีเว้นช่วงเวลาเพื่อที่เราจะได้ทำเวิร์กช็อปไปด้วยกันผมอยากให้คุณผู้ฟังคลายสภาวะของตัวเองให้มากที่สุดครับเพื่อที่ว่าจิตรู้สำนึกจะได้เชื่อมกับจิตใต้สำนึกบ้างผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆได้เลยครับและทุกๆครั้งที่คุณหายใจเข้าและหายใจออกคุณจะผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นทุกส่วนของร่างกายของคุณจะรับรู้ได้ถึงความผ่อนคลายที่เกิดขึ้นภายใน5 4 3รับรู้ถึงความรู้สึกสงบที่กำลังเกิดขึ้น2จิตใต้สำนึกกำลังเชื่อมโยงกับจิตรู้สำนึกของคุณ1ตอนนี้ขอให้ทุกท่านจดจ่อกับเวิร์กช็อปนี้ให้มากที่สุดนะครับเราจะมาเริ่มเข้าสู่กระบวนการ The Law of Attraction กันผมขอให้คุณผู้ฟังครับช่วยจินตนาการถึงความสัมพันธ์ที่คุณอยากให้เกิดขึ้นในชีวิตจะเป็นคนรักจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นใครก็ได้ครับคนคนนั้นคือคนที่คุณปรารถนาและคือคนที่คุณเชื่อว่าเขาจะกลายเป็นทรัพย์สมบัติเป็นที่ชุบชูใจของคุณขอให้คุณจินตนาการถึงคนคนนั้นได้เลยครับยิ่งคุณหลับตาภาพนั้นจะยิ่งชัดขึ้นและถ้าหากตอนนี้คุณจินตนาการถึงคนคนนั้นได้แล้วนะครับผมจะทำให้ภาพเสียงและสภาพแวดล้อมชัดขึ้นไปอีกจงเห็นในสิ่งที่คุณกำลังเห็นจงได้ยินในสิ่งที่คุณกำลังได้ยินรับรู้ถึงความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คุณกำลังเห็นคนในฝันของคุณและเมื่อผมนับ5 ถึง 1ความรู้สึกเสียงและจินตภาพนั้นจะชัดขึ้นอีก1,000% 5 4คุณกำลังมองเห็นบุคคลที่คุณปรารถนา3 2 1เยี่ยมครับทีนี้ผมจะใส่ชุดคำถามที่สำคัญลงไปแล้วอยากให้คุณเขียนคำตอบนั้นลงไปในกระดาษต่อให้คำตอบนั้นหรือความรู้สึกนั้นมันจะดูไม่สมเหตุสมผลขนาดไหนก็ตามแต่ขอให้เชื่อนะครับ
นั่นคือสิ่งที่จิตใต้สำนึกของคุณกำลังต้องการเตรียมเขียนนะครับชุดคำถามแรกครับคุณต้องการดึงดูดคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตผมขอให้คุณอธิบายลักษณะหรือพลังงานที่คุณต้องการดึงดูดดังต่อไปนี้ข้อที่1คนคนนั้นพูดจากับคุณอย่างไรครับเดี๋ยวผมจะทำไปด้วยนะครับทีนี้คำถามที่2ครับคนคนนั้นเขามีบุคลิกภาพแบบไหนครับเขาเดินแล้วเป็นยังไงครับเวลาเขาคุยกับคุณเขามองหน้าคุณแบบไหนครับเอาล่ะครับคำถามที่3ย้ำอีกครั้งนะครับอะไรที่ผุดขึ้นมาเขียนลงไปเลยครับและตอนที่ท่านได้อ่านหลังจบเวิร์กช็อปท่านจะตกใจว่าท่านคิดออกมาได้อย่างไรคำถามที่3คนคนนั้นเขาชื่นชมอะไรในตัวคุณมากที่สุดครับคำถามที่4คนคนนั้นเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเรื่องอะไรครับคุณผู้ฟังช่วยหลับตาแล้วก็เดินไปถามเขาให้หน่อยครับเอาล่ะครับคำถามที่5เขามีทัศนคติในการพัฒนาตัวเองอย่างไรครับเขาพัฒนาตัวเองแบบไหนครับคำถามที่6คนคนนั้นเขาอยากสร้างคุณค่าอะไรให้กับคุณหรือผู้คนบ้างคำถามที่7ภาษารักของคนคนนั้นคืออะไรครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะอธิบายทฤษฎีนี้เพิ่มนะครับภาษารักของมนุษย์หรือ five love language ครับมนุษย์จะมีภาษารักอยู่5แบบแบบแรกก็คือการสัมผัสแบบที่2คือการบอกรักคือการใช้คำพูดแบบที่3คือการให้ของขวัญแบบที่4คือการให้เวลาและแบบที่5ก็คือ service mind การบริการล้างจานเก็บว่านกวาดบ้านทำอะไรให้ประมาณนี้นะครับจะมี5ภาษารักย้ำอีกรอบนะครับการให้เวลาการใช้คำพูดภาษากายการสัมผัสการให้ของขวัญและการบริการคนคนนั้นมีภาษารักแบบไหนครับอาจจะมีมากกว่า1ก็ได้นะครับทีนี้คำถามสุดท้ายครับฟังคำถามนี้ให้ดีๆนะครับคุณจะต้องเป็นคนแบบไหนครับถึงจะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาในชีวิตได้คุณต้องเป็นคนแบบไหนครับ
คำถามนี้ยากมากครับ โอเคครับ จบสำหรับคำตอบนี้หากท่านยังคิดไม่หมดหยุดคลิปแล้วค่อยทำต่อก็ได้นะครับ เอาละครับ ทั้ง 8 คำถามนี้ และ 8 คำตอบที่ท่านได้เขียนลงไป มันคือการสะท้อนสิ่งที่อยู่ภายในลงผ่านตัวอักษร นี่ก็คือหนึ่งในกระบวนการของกฎแรงดึงดูดครับ เพราะทุกอย่างมันชัดขึ้น มีเป้าประสงค์มากขึ้น เห็นภาพมากขึ้น มีรายละเอียด มีดีเทลมากขึ้น และเราก็จะรู้แล้วครับว่าอะไรที่เราต้องการและอะไรที่เราไม่ต้องการ เราก็จะเริ่มดึงดูดสิ่งที่เราได้เขียนลงไปเหล่านี้แหละครับ นี่คือกระบวนการที่ 1 คือการขอครับ และส่วนที่สำคัญก็คือ จงเลือกในสิ่งที่ท่านต้องการ อย่าต่อต้านในสิ่งที่ท่านไม่ต้องการ เพราะจิตวิญญาณของเราไม่รู้ครับว่าอะไรที่เราบอกว่าใช่หรือบอกว่าไม่ สมมุติว่าผมบอกว่าไม่อยากป่วย ผมจะป่วยเลย แต่ถ้าผมบอกว่าผมสุขภาพแข็งแรงดี จิตวิญญาณก็จะตอบสนองให้ตัวผมเองสุขภาพแข็งแรงดี ดังนั้นครับโฟกัสสิ่งที่ต้องการอย่าต่อต้านสิ่งที่ไม่ต้องการ สมมุติเรากำลังเล่นสกีหิมะ มองทางอย่ามองก้อนหินครับ เพราะเราจะชนก้อนหินนั่นเอง ทีนี้จบกระบวนการที่ 1 คือการขอนะครับ กระบวนการที่ 2 ก็คือ believe หรือเชื่อ เราขอแล้ว เมื่อกี้คุณผู้ฟังได้เจอยักษ์จินนี่ที่โผล่มาจากตะแกรงแล้ว พอเราขอเสร็จ เราจะต้องเชื่อครับว่าสิ่งที่เราขอมันจะเกิดขึ้น ใช่ครับมันดูเป็นนามธรรมมันดูจับต้องไม่ได้มากเลย แต่ทุกท่านครับ ลองดูสิ่งที่ท่านเขียนลงไป แล้วลองปรับมุมมองให้ตัวเองเชื่อในสิ่งที่เขียนดูครับทำยังไงก็ได้ครับทำให้ตัวท่านเชื่อว่าท่านได้รับสิ่งนี้มาแล้ว มันรู้สึกดีแบบบอกไม่ถูกต้องไหมครับ และยังจำตอนแรกที่ผมบอกได้ไหมครับ ความรู้สึกคือพลังงาน และมันเป็นขุมพลังงานที่ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของท่านเอง เชื่อครับ หรือถ้าคุณผู้ฟังยังอยากเพิ่มระดับการเชื่อของตัวเองมากกว่านี้ทำแบบฝึกหัดต่อไปนี้ครับ ต่อไปนี้จะเป็นส่วนของการที่ทำให้ท่านเชื่อว่าท่านได้รับสิ่งนั้นคำถามแรกนะครับ ยังจำสิ่งที่ท่านได้เขียนลงไปได้ไหมครับ หากคุณได้พบเจอคนคนนั้น คุณจะรู้สึกอย่างไรบ้างครับ คิดความรู้สึกอะไรออกเขียนลงไปได้เลยครับ สงบ รัก สุขซาบซึ้ง ผ่อนคลาย เป็นตัวของตัวเอง จริงใจ อะไรก็ได้ครับ เขียนลงไปได้เลย คำถามที่ 2 ครับ คำถามนี้อาจจะต้องถามกับตัวเองระดับหนึ่งนะครับ อะไรคือสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิม หากคุณได้พบเจอคนคนนั้น ยากมากครับคำถามนี้ เอาละครับ คุณผู้ฟังได้จบกระบวนการยกระดับการเชื่อของตัวเองแล้ว และท่านกำลังดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาอยู่นะครับ ทีนี้ย้ำอีกรอบครับ ทุกกระบวนการที่ท่านกำลังทำอยู่คือการทำในระดับจิตรู้สำนึก แต่ถ้าอยากให้มันทรงพลังกว่านี้แบบเห็นผลชัดแน่ๆ ท่านจะต้องกลับไปเชื่อมกับจิตใต้สำนึก โดยวิธีการนั้นเราจะต้องทำการเขาเรียกว่า
ใช้คลื่นเสียงในการปรับจูนจิตวิญญาณครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบวิทยาศาสตร์ให้ทุกท่านฟังผมอยากให้ทุกท่านดูภาพนี้ครับและคิดภาพตามในตอนเด็กๆจิตใต้สำนึกกับจิตรู้สำนึกจะเป็นก้อนเดียวกันเลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมตอนเป็นเด็กเรารับอะไรเข้ามาเรารับอินพุตเรารับคำพูดคนนั้นคนนี้แล้วมันก็กลายเป็นปมของเราเพราะตอนที่เรายังเป็นเด็กครับจิตใต้สำนึกกับจิตรู้สำนึกยังเป็นก้อนเดียวกันยังไม่มีอะไรมาคัดกรองว่าอะไรจริงหรือไม่จริงหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเห็นภาพชัดกว่านี้ลองดูสิ่งนี้ครับและถ้าหากตั้งคำถามดีๆมันจะเป็นอะไรที่แปลกมากเพราะทั่วโลกก็ทำกันแบบนี้เวลาเราเล่านิทานให้เด็กๆฟังส่วนใหญ่เราจะเล่าตอนไหนครับก่อนที่เขาจะนอนถูกต้องไหมครับเพราะอะไรครับลองคิดดูว่าเป็นเพราะอะไรครับเพราะช่วงเวลาที่เขาผ่อนคลายจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกของเขาจะเปิดรับทุกอย่างเข้ามาและถ้านิทานเรื่องนั้นหรือเรื่องราวนั้นเป็นเรื่องราวที่ดีมันจะกลายเป็นสิ่งที่หล่อหลอมเรื่องราวชีวิตของเด็กคนนั้นได้เลยนะครับอันนี้ในบริบทของเด็กและเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ครับทุกท่านจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกจะเกิดการแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนมันเปรียบเสมือนมีไม้กั้นบางอย่างมากั้นสองจิตวิญญาณส่วนนี้อยู่ดังนั้นมันเลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมเมื่อเราโตขึ้นเราจะดัดได้ยากกว่าตอนเป็นเด็กเราจะเชื่อคนยากเราจะรู้สึกว่าเรามีอีโก้มากขึ้นก็เพราะเจ้าไม้กั้นตัวนี้แหละครับที่ปิดกั้นระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกอยู่แต่ก็ใช่ว่าเราจะไม่สามารถกลับไปเชื่อมกับจิตใต้สำนึกได้นะครับวิธีการง่ายๆเลยครับหากเราอยากโปรแกรมตัวเองใหม่อยากจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจมากขึ้นดึงดูดสิ่งดีๆมากขึ้นเข้าถึงสภาวะชั้นสูงมากขึ้นเราจะต้องเอาเจ้าไม้กั้นตัวนี้ออกครับเพื่อให้จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกเชื่อมโยงกันอีกครั้งหนึ่งและวิธีการเอาไม้กั้นนั้นออกคือกระบวนการสำคัญที่ทุกท่านจะได้ทำในพรีเมียมคอนเทนต์ครับผมได้เตรียมรูปแบบที่จะทะลุทะลวงไปจนถึงจิตใต้สำนึกของท่านมันจะเป็นกระบวนการที่ยกไม้กั้นนั้นออกเพียงแค่คุณผู้ฟังทำตามกระบวนการนั้นท่านจะเข้าถึงกฎแรงดึงดูดชั้นสูงเลยเพราะท่านใช้จิตใต้สำนึกเข้ามาจับเท่านี้เลยครับทีนี้เรามาส่วนที่2กันไปแล้วนะครับเราได้ใช้จิตรู้สำนึกในการสร้างความเชื่อหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากใช้จิตใต้สำนึกครับเดี๋ยวจบคลิปนี้คุณผู้ฟังสามารถดูได้ที่ www.thelibrarylearn.com เดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับหากคุณผู้ฟังต้องการที่จะเข้าถึงแค่กฎแรงดึงดูดท่านจะสมัครเดือนเดียวและยกเลิกเลยก็ได้ครับหรือถ้าท่านเห็นว่าเนื้อหานี้ยังมีเนื้อหาดีๆให้เรียนรู้อีกเยอะท่านจะสมัครต่อพวกเราก็ยินดีครับแต่จุดประสงค์สำคัญที่สุดก็คือการที่คอนเทนต์เหล่านี้ได้ยกระดับชีวิตของท่านเพียงแค่คนคนเดียวพวกเราก็ดีใจมากแหละครับเพราะนั่นคือเหตุผลที่ The Library ถูกสร้างขึ้นมาทีนี้เรามาดูกันที่กระบวนการที่3ต่อนะครับเราจะยังใช้จิตรู้สำนึกดึงดูดได้อยู่กระบวนการแรกคือคุณผู้ฟังได้ขอแล้วคุณผู้ฟังได้ร่างคุณสมบัติที่ต้องการตัวที่2ก็คือคุณผู้ฟังได้ยกระดับความเชื่อตัวเองได้ตอบตัวเองแล้วว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรหากได้เจอคนคนนั้นทีนี้กระบวนการที่3กระบวนการนี้ผมชอบมากครับซึ่งสามารถลงมือทำได้ด้วยมันมีชื่อว่า receive ครับหรือการรับผมจะพูดง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ฟังจะต้องทำราวกับว่าคุณได้สิ่งนั้นมาแล้วนี่คือการรับยังจำคำถามนี้ได้ไหมครับอะไรคือสิ่งที่จะแตกต่างไปจากเดิมบ้างหากคุณได้ใช้ชีวิตหรือได้พบเจอกับคนคนนั้นซึ่งเป็นคนในอุดมคติของคุณและถ้าคุณผู้ฟังตอบได้แล้วต่อจากนี้คุณผู้ฟังอาจจะได้ดูคลิปนี้จนจบแล้วก็ไปจัดบ้านตัวเองไปจัดรถตัวเองใหม่เพราะเราจะต้องทำราวกับว่าเราได้สิ่งนั้นมาแล้วคุณจะต้องจัดสภาพแวดล้อมราวกับว่าคุณได้พบกับคนคนนั้นแล้วครับยกตัวอย่างเช่นและผมอยากให้คุณผู้ฟังทำตามด้วยนะครับสมมติคุณผู้ฟังดึงดูดความสัมพันธ์ในเชิงของชีวิตคู่
ตู้เสื้อผ้าของคุณควรเตรียมพื้นที่สำหรับคน2 คนไว้ด้วยนะครับหากตอนนี้ท่านกำลังโสดอยู่นะครับหรือหากท่านมีแฟนแล้วอันนี้ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับท่านครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ดึงดูดเรื่องความสัมพันธ์ด้านความรักตู้เสื้อผ้าครับแบ่งซีกสำหรับ2 คนไว้เลยอีกซีกหนึ่งปล่อยโล่งไว้เลยครับจินตนาการว่ามีคนคนนั้นแหละเดี๋ยวเขาจะมาใช้อันที่2การเตรียมที่ว่างบนที่นอนถ้าเตียงนอนของท่านสามารถนอน2 คนได้นะครับเวลานอนครับจัดเตียงนอนให้เหลือพื้นที่อีกครึ่งหนึ่งจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับอันนี้เป็นศิลปะที่ท่านสามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาได้เองตัวที่3ครับเตรียมที่นั่งอีกที่หนึ่งสำหรับโต๊ะอาหารของคุณถ้าโต๊ะอาหารยังมีเก้าอี้ตัวเดียวแสดงว่าสภาพแวดล้อมนั้นก็อาจจะยังไม่เหมาะกับการที่จะดึงดูดใครสักคนมาใช้ชีวิตกับท่านครับใช่ครับลงทุนซื้อเก้าอี้เพิ่มอีกตัวหรือจะนั่งพื้นก็ได้ครับตัวที่4ครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอีพิกมากผมชอบมากครับแปรงสีฟันในห้องน้ำคุณผู้ฟังคิดว่าหากมีใครสักคนที่เป็นคนสำคัญมาใช้ชีวิตกับท่านแปรงสีฟันในห้องน้ำมันจะมีแค่1 ด้ามหรือ2 ด้ามครับและตัวที่4ครับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีรถแล้วยังไม่มีใครนะครับยังไม่มีคนสำคัญเดี๋ยวท่านจะได้ดึงดูดมาหากใช้กลยุทธ์นี้รักษาความสะอาดบนรถอย่าเอาของไปวางที่นั่งข้างคนขับเพราะเดี๋ยวคนคนนั้นจะมานั่งไม่ได้ครับและผมเชื่อว่าเราคงไม่ไล่เขาไปนั่งข้างหลังถูกต้องไหมครับนี่คือการใช้กฎแรงดึงดูดในเรื่องของ relationship ครับและต้องบอกอีกครั้งครับว่านี่คือส่วนสำคัญจากหนังสือของคุณรอนดาเบิร์นแล้วก็ต้องขอบคุณทางสำนักพิมพ์นะครับที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาให้เราจะแบ่งออกมาเป็น3 เอพิโซดครับเอพิโซดนี้เราพูดในด้านของความรักความสัมพันธ์อย่างเดียวเลยเพราะถ้าเรารวบเอพิโซดเราจะโฟกัสไม่ถูกแต่ถ้าเราแบ่งเป็นทีละ3ครับคุณผู้ฟังจะดึงดูดสิ่งที่ท่านปรารถนามาอย่างชัดเจนมากขึ้นและเดี๋ยวในเอพิโซดหน้าเราจะมาต่อกันในเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพคือทรัพย์สินที่ทรงพลังที่สุดแหละครับการดึงดูดสิ่งนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันหากท่านใดเคยฟังหนังสือ You Are Placebo ก็แทบจะไม่ตั้งคำถามกับสิ่งนี้เลยและย้ำอีกครั้งนะครับทั้งหมดนี้คือการดึงดูดในระดับจิตรู้สำนึกหากท่านต้องการดึงดูดด้วยจิตใต้สำนึกซึ่งมันทรงพลังกว่าเป็นพันๆเท่าผมแนะนำให้ทุกท่านเข้าสู่กระบวนการ Hypnosis ครับสามารถดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลย www.thelibrarylearn.com และเช่นเคยครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีมากที่เราได้มาเรียนรู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดด้วยกันรวมไปถึงได้ทำด้วยกันด้วยครับเพราะผมเองก็ทำกับทุกท่านในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ